ครับและนี่ก็คือหน้าบ้านผมนะครับนี่จักรยานคู่ใจผมนะครับซึ่งจะเป็นยานพาหนะที่จะพาเราไปเยี่ยมชมน้ำในวันนี้นะครับและนี่นะครับคุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมมาถึงที่โลตัสลาดพร้าวนะครับเดินขึ้นลานจอดรถชั้น2มานะครับที่ผมพามานี่จะพามาเยี่ยมน้องเขียวเปรี้ยวจี๊ดของผมเองนะครับหวานใจที่ผมให้เธอมานอนรออยู่ที่ตั้งนานละฝุ่นจับเต็มคันแล้วมั้งครับเนี่ยดูสภาพครับลานจอดรถโลตัสตอนนี้นะครับที่จริงในรถผมมาคิวแรกๆเลยนะครับมาจอดตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่15ตุลาคมแล้วนะครับมาวันแรกก็เลยได้จองที่ดีๆนะครับกะว่าถ้าน้ำรถจะได้ไปก่อนแต่ปรากฏว่าผลสุดท้ายครับน้องเขียวไปไหนไม่รอดครับนี่ถ้าน้ำท่วมเกิน2 เมตรขึ้นมาผมแย่แน่ๆเลยนะครับไม่รู้จะเอาน้องเขียวไปไหนละแย่จบข่าวไปละน้องเขียวยังอยู่ดีสบายดีนะครับไม่กล้าแตะต้องเธอเพราะเดี๋ยวเธอจะร้องเจียวจ้าวสัญญาณกันขโมยยังอยู่ดีนะครับปิ๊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 บอยากจะรูปคลำน้องเขียวแต่ไม่กล้านะครับเดี๋ยวเธอร้องเธอตื่นบ๊ายบายไปดูน้ำกันดีกว่าคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือสภาพบรรยากาศที่มันแปลกตาออกไปนะครับผมพาคุณผู้ชมมายืนอยู่ตรงที่ไหนครับโลตัสลาดพร้าวนั่นเองนะครับบรรยากาศยามนี้นะครับวันที่มันเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์นะครับที่น้องน้ำจะมาเยี่ยมเยือนกรุงเทพชั้นในนั่นก็คือโลตัสลาดพร้าวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้านะครับก็จะเป็นรถยนต์ของตำรวจกองปราบครับนะครับหนีน้ำมา3 วันแล้วนะครับจอดอยู่แถวนี้นะครับไม่ทราบคนขับหายไปไหนหมดนะครับแล้วก็ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นสภาพบรรยากาศของถนนวิภาวดีรังสิตนะครับผู้คนเงียบเหงาเลยนะฮะมีหมาอยู่2 ตัวนะครับน้องหมาไม่ทราบหมาของใครนะครับดูบรรยากาศเหมือนกับว่าคนก็แตกตื่นพอสมควรนะครับรถราก็วิ่งกันเฟี้ยวฟ้าวนะครับแต่คนที่เดินสัญจรจะไม่ค่อยมีนะครับตอนนี้เวลาประมาณแค่20:15 นาทีเท่านั้นเองเงียบเหงานะครับสภาพการจับจ่ายซื้อของที่โลตัสก็เงียบเหงาแล้วนะครับมีกระสอบทรายเอามาวางไว้ข้างหน้าเตรียมพร้อมนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับว่าจะไป4 แยกรัชโยธินนะครับตามผมไปเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน Bangkok Brass นะครับซึ่งอยู่ในบริเวณของแดนเนรมิตเก่านั่นเองนะครับสถานที่ในวัยเด็กๆนะครับที่คุณผู้ชมจำนวนมากนะครับเคยมีความสุขสนุกสนานที่นี่บัดนี้ถูกทิ้งร้างนะครับรอน้องน้ำมาเช่นกันนะครับเรามาดูบรรยากาศของถนนวิภาวดีรังสิตนะครับขาออกและขาเข้านี้นะครับสภาพน้ำยังไม่มีเลยครับแห้งสนิทนะครับผมแทบจะเอามือไปจับรูปเจอเม็ดทรายนะครับไม่มีน้ำนะครับดูท่อน้ำนะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็บอกว่าจะมากันเบื่อจริงๆเลยเมื่อไหร่จะมานะครับคุณผู้ชมครับและจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ4 แยกรัชโยธินนะครับระดับน้ำมีการสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับสูงมาอย่างมากเข้าสู่ภาวะวิกฤตแล้วนะครับฟังเสียงผมดีๆนะครับวิกฤตมากเลยครับผมรอมา2 เดือนแล้วนะครับระดับน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมาชั่วโมงละ1 มิลนะครับค่อยๆดูไปนะครับมันก็ตื่นเต้นดีนะครับพยายามใส่อารมณ์นิดนึงนะครับก็มันไม่รู้จะทำไงให้มันตื่นเต้นมากกว่านี้แล้วนะครับมาดูกันว่าเป็นไงนะครับโอ้โหตื่นเต้นมากครับไม่รู้บรรยายไม่ถูกคุณไปดูเองกันแล้วกันที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือทางต่างระดับนะครับแล้วก็เมเจอร์รัชโยธินนะครับน้ำยังคงไม่สามารถข้ามฝ่า4 แยกมาได้นะครับแต่เขาบอกว่ามันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไปดูเรื่อยๆนะครับภายใต้บรรยากาศแห่งความชุลมุนวุ่นวายนะครับ ข้างหน้าก็ยังคงมีผับมีแฮงนะครับ ยังแดนกันยังริงกันอยู่นะครับ ดูเหมือนกับว่ามันอยู่คนละโลกกันนะครับ นี่นะครับตรงที่จุดที่มีน้ำเริ่มท่วมขังแล้วนะครับรถเล็กไม่สามารถฝ่าผ่านไปได้นะครับเมื่อสักครู่เห็นรถ4 wheel นะครับต้องยูเทิร์นกลับออกมาตรงไปข้างหน้าก็คือจะไปที่ธนาคารกรุงเทพธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะครับที่แท้น้องน้ำก็รอผมอยู่ตรงนี้เองนะครับโดนตำรวจจับด้วยอ่ะไปไหนไม่ได้เลยน้องน้ำเห็นไหมฮะเอารถขังผู้ต้องขังแล้วน้องน้ำโดนจับใส่รถไปแล้วที่พักนักเสพที่พักนักเลงโอ้โหเจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างแข็งขันนะครับแล้วอย่างนี้น้องน้ำจะไปถึงบ้านผมได้ยังไงเนี่ยรออยู่ตั้งนานคิดว่าวันนี้ไม่น่าจะถึงเลยนะครับเรากับมีงานมหกรรมนะครับดีที่ตำรวจไม่เอาป้ายหยุดตรวจมานะครับไม่งั้นคงลำบากนะครับเพราะว่าถ้าตำรวจหยุดตรวจขึ้นมาเนี่ยอาชญากรคนก็ขับรถฝ่ากฎจราจรอย่างคับคั่งแน่นอนนะครับไม่เคยเชื่อมันอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่ารำคาญมันเนี่ยระดับน้ำยังคงมีการสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอันนี้ดูเครื่องแบบตำรวจนะครับคุณผู้ชมนี่นี่คือเครื่องแบบตำรวจพหลนะครับจ่าเฉยหรือเปล่าไม่ใช่อ๋อกระดิกได้นะครับไม่ใช่จ่าเฉยตำรวจครับคุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับตำรวจเท่านั้นเขาคือตำรวจโอ้โหตำรวจไทยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าตำรวจไม่อยู่นะครับมาดูนี่มาดูนี่โอ้โหสนุกสนานแหมเสียดายนะครับพิธีกรภาคสนามของเราไม่ยอมมานะครับถ้ามาก็เฮฮากว่านี้แน่นอน โอ้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยรอดู VCD นะครับคุณผู้ชมทางบ้านคุณเอขอนแก่นนะครับอยู่ในสายกับเราครับคุณเอมีความรู้สึกยังไงบ้างนะคุณเอครับบรรยายหน่อยโอ้ฟังไม่ได้ยินเลยนะครับคุณเอเสียงสัญญาณตัดไปแล้วนะครับโอ้น้ำคงท่วมสายนะครับตัดไปแล้วครับตัดครับตุ๊ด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 โอ้โหนี่ฮะแดนกันเข้าไปนะครับแดนฟังเสียงนะครับ
จะพาคุณผู้ชมเดินข้ามถนนไปดูซะหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะหาว่ามาแล้วไม่ยอมเดินเข้าไปดูน้ำเลยนะครับไปดูสัมผัสกันให้เห็นชัดๆนะครับว่าน้ำตัวเป็นยังไงนะครับนี่นะครับโอ้โหอาหารข้าวกล่องบริจาคนะครับเยอะแยะไปหมดเลยเรือก็มีนะครับเรืออ๋อที่แท้ก็เป็นของวิทยุชุมชน FM 102.75 นะครับหัวใจเดียวกันคนไทยหัวใจเดียวกันคนเสื้อแดงนั่นเองนะครับอ๋อที่แท้ก็ของคนเสื้อแดงนี่เองอุ้ยน้ำหยดลงมาจากถนนข้างบนนะครับกล้องผมเกือบโดนเดี๋ยวหลบก่อนเอาตรงนี้ใกล้ชิดหน่อยนะครับใกล้ชิดเหตุการณ์นะครับใกล้ชิดเหตุการณ์หน่อยดูลักษณะแล้วนะครับน้ำมันจะเทข้ามถนนจากฝั่งของเมเจอร์รัชโยธินเข้าไปในส่วนของพื้นที่ราชภัฏจันทร์เกษมนะครับแถวนี้ซอยอาภาพิรมย์นะครับคาดว่าจะหลั่งไหลเข้าไปท่วมในพื้นที่ของรัชดาก่อนนะครับที่จะมาฝั่งบ้านผมนะครับยังไงก็ขอนอนคืนนี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับอ๋อนี่ครับมีป้ายอยู่นะครับไม่เห็นนะครับโอ้เก็บของเรียบร้อยแล้วยินดีต้อนรับน้ำคุณพี่เสื้อแดงเป็นคนมาต้อนรับเองนะครับห้ามน้ำเข้าก่อนได้รับอนุญาตแต่ตอนนี้สงสัยน้ำจะได้รับอนุญาตแล้วนะครับเลยข้ามไปแล้วได้รับอนุญาตแล้วรับน้ำเก็บของเรียบร้อยแล้วอนุญาตนะครับเห็นไหมฮะยินดีต้อนรับมาอยู่กี่วันแล้วพี่กินนอนอยู่นี่เลยไหมฮะผมก็รอจนเบื่อแล้วบ้านอยู่ล็อกเนี่ยโอ้โหเขาก็บอกว่าเราตั้งเต็นท์ตั้งแต่ที่2 รินชัยครับน้ำขึ้นโอ้โหพูดเซเวอร์ไปหมดเลยรอจนเบื่อแล้วเลยมาดูเองมาเลยเราไม่สนใจมาก็ได้มาก็ได้ใช่เก็บของหมดแล้วผมก็รอให้มันผ่านแล้วเนี่ยคือมันอย่างน้อยเราก็ช่วยคนอยู่ที่อยู่ใช่ฮะใช่ครับเพราะถ้าพี่ไปเห็นนะว่าคนอยู่ไกลน้ำครับเน่าไปแล้วด้วยนะแล้วของพี่อยู่ที่นี่หรือเปล่าฮะหรือว่าจากต่างจังหวัดครับที่มาช่วยผมเป็นนักจัดรายการช่องนี้อ๋อช่อง 102.75 คนไทยหัวใจเดียวกันนะครับเราไปมาหลายอำเภอแล้วแล้วแต่เริ่มได้ตั้งแต่รัฐบาลที่ก่อนหน้านี้รักษาการน้ำท่วมโลกเราก็ไปกันมาเราถือว่าคนไทยด้วยกันช่วยหมดนะพี่ดีครับคือตอนนี้เราไม่ได้ว่าครับใช่มันต้องโยนเรื่องพวกนั้นทิ้งไปบ้างแล้วครับสิ่งนู้นเราสิ่งนี้ถามว่าคุณจะร้อนไหมใช่ครับดีพี่ออกมาเลยเหรอกำลังจะออกทีวีช่อง 3ก็อยู่ด้านนู้นนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเจอคุณสรยุทธและโกติไปจะเจอกันก็เจอกันเลยเมื่อไหร่เลยเรางานเข้าเลิกขายยาข้ามไหมครับเอาบอกให้ยังเอาได้ถือใหญ่ครับก็จากเมเจอร์รัชโยธินนะครับน้ำเริ่มหลากตรงเข้ามาเข้าสู่ในเขตเมืองแล้วนะครับตอนนี้เริ่มมีน้ำพุ่งขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับน้ำมันเลี้ยวเป็นนะครับมันเลี้ยวออกรัชดาเลยนะครับตามรถเมล์เลยนะครับปื๊ดไปเลยครับเลี้ยวซ้ายไปครับเข้าเสือใหญ่ก่อนนะครับคืนนี้ชุมชนชาวเสือใหญ่ก็เตรียมพร้อมรับมือนะครับส่วนผมบ้านอยู่หลังศาลอาญารอพรุ่งนี้ให้มันเต็มเสือใหญ่ก่อนนะครับ
เราค่อยมาว่ากัน